ทุกคนทีมนี้นะครับนามสกุลทับถนนไม่ธรรมดานะครับธีรวัตรทับถนนครับเจ๊สั่งลุยสุดยอดมากวันสุดท้ายนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสุดยอดมาก